องค์พระใหญ่ ศูนย์รวมใจพระธาตุสามร่มโพธิ์ศรีประเพณีบุญบั้งไฟนะคะซึ่งก็เป็นคำขวัญประจำอำเภอวังยางนั่นเองนะคะสำหรับผู้อำนวยการสร้างเรือไฟนะคะนายสงัดบูรณพัทรโชตินายอำเภอวังยางนะคะส่วนผู้ออกแบบนะคะศิลปินเรือไฟก็นายสงัดบูรณพัทรโชตินะคะท่านเป็นนายอำเภอวังยางนะคะซึ่งก็เป็นศิลปินเรือไฟของอำเภอวังยางนั่นเองค่ะค่ะนอกจากนี้อำเภอวังยางนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆนะคะแต่ว่ามีสถานที่และประเพณีที่สำคัญแล้วก็มีในเรื่องของพระพุทธมงคลนิมิตเทพประสิทธิ์ประธานพรหรือหลวงพ่อพระพุทธมิ่งมงคลวังยางซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดหน้าตักกว้าง19เมตรประดิษฐานณวัดวังโนตำบลหนองโพอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมค่ะและก็ยังมีพระธาตุสามร่มโพธิ์ศรีเป็นพระธาตุองค์ใหญ่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระทันตธาตุและวัตถุมงคลต่างๆซึ่งเก็บรวบรวมไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธค่ะนอกจากนี้ยังมีงานประเพณีที่สำคัญนะคะนั่นก็คืองานประเพณีบุญเดือน3เป็นประเพณีที่สำคัญสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะซึ่งจัดขึ้นในวันขึ้น3 ค่ำเดือน3ค่ะส่วนอีกงานประเภทหนึ่งนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก็คือแข่งเรือนั่นเองนะคะอยู่ที่บ้านหัวภูทรนะคะหมู่ที่5ตำบลบางยางซึ่งจะจัดในช่วงเดือนพฤศจิกายน